ดีครับคลิปนี้ครับจะมาแนะนำวิธีเล่นเพลงบักจิ้งเหลินครับผมน่าจะอ่านถูกนะบักจิ้งเหลินนะครับก็เพลงนี้ก็อยู่ในคีย์ดีเมเจอร์ครับเข้ามาตอนแรกก็เล่นเสียงแตกเข้ามาคีย์คอร์ด D ครับ D major B minor G E แล้วก็เข้ามาโซโล่อินโทรก็จะเล่นครับก็อยู่ในคีย์ D นะครับในช่องที่7นะครับสายที่3สายที่3ช่วงที่7เข้ามาโยกที่สายที่3ช่วงที่9นะครับโยกแล้วก็ปล่อยครับโยกขึ้นมาทำไมนะครับนี้ก็อยู่ในสายที่1นะครับช่องที่17นิ้วก้อยดีดครั้งหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาโยกสาย2ช่องที่17อย่างนี้นะแล้วก็เกี่ยวออกก็จะประมาณนี้ครับท่อนกลางก็เล่นเหมือนกันครับแล้วก็จะเล่นประมาณนี้นะครับก็จบตรงนี้ก็นิ้วก้อยนะครับสายที่2ช่องที่10เหมือนกับตรงนี้นะนูตัวเดียวกันแต่เราเล่นคนละออกเต็มครับต่อจากจังหวะนี้เราก็มาเล่นก็สไลด์เข้ามาที่สายที่4ช่องที่14เรามาเล่นสาย3ช่องที่11 12นะโยกสาย3ช่องที่2แล้วก็มีการเล่นแฮมออนพูนวับต่อจากจังหวะนี้ก็จะเล่นก็เล่นแฮมออนพุนออฟครับดีที่นิ้วชี้สาย3ช่วงที่11แล้วก็มาพูนออฟแล้วก็ขึ้นมาเล่นสาย3แล้วขึ้นมาเล่นสาย4ช่วงที่14 12ต่อจากจังหวะนี้ก็จะเล่นก็มีลักษณะเหมือนเล่นกัดปิ๊กนิดหนึ่งครับก็เริ่มจากดีที่สาย2ช่องที่8ครับดีแล้วก็เกี่ยวมาสาย2นิ้วชี้สาย2ช่องที่7
งนี้ก็เริ่มจากมีเทคนิคการกัดปิ๊กนะครับที่มือขวากัดนิดนึงนะครับดีดแล้วดีดสาย2นะครับช่องที่8ดีดแล้วก็เกี่ยวมาช่องที่7แล้วก็ขึ้นมาเล่นสาย3ช่องที่9มา7 2ครั้งนะครับแล้วก็ขึ้นมาเล่นสาย4ช่องที่9ไป7ครับตรงนี้ก็สายหูก็สายที่4ช่องที่9 7ขึ้นมาเล่นสาย5ช่องที่9 7 5 7 9แล้วก็สไลด์จาก9ไป5ทั้งหมดก็จะเป็นครับต่อจากจังหวะนี้นะครับก็จะเล่นประมาณนี้นะครับผมฟังก็ฟังไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับก็จะเดาเอานะครับก็จะเล่นประมาณนี้ครับครับก็ไล่สกิลตั้งแต่สายที่6ลงมาที่สายที่1ครับก็เริ่มจากสายเปล่าสายที่6ครับแล้วก็มาเล่นสายที่6ช่องที่2 3 5ก็มาเล่นที่สายที่5ช่องที่4ช่องที่2 4 5แล้วมาเล่นสายที่4ช่องที่2 4 5แล้วมาเล่นที่สายที่3ช่องที่2 4เล่นที่สายที่2ช่องที่2 3ก็เล่นสายที่1ช่องที่2 3 5นะครับแล้วก็สไลด์เข้ามาที่สายที่2ช่องที่10นะแล้วก็มาลงมาเล่นสายที่1ช่องที่10 9ทั้งหมดก็จะเป็นตรงสายที่1จะมีสไลด์สายที่1ช่องที่3ไปฮะแล้วก็มาสไลด์สายที่2ก็ลองเล่นช้าๆไปก่อนครับหรือว่าเพื่อนๆจะเล่นสายที่6นี้เราอาจจะเล่นมิวสายให้เสียงบดก็จะเล่นประมาณนี้ครับโซโล่ทีนี้ก็จะมีลูกตอดนะครับตอดเหมือนลายพินครับก็เล่นที่สายที่3ช่องที่7อยู่ในบล็อก B minor ตรงนี้7 9แล้วก็สายที่2ช่องที่7นะครับก็จะเล่นประมาณนี้นะครับทีนี้ผมจะมาพูดถึงโซโล่ท่อนจบเลยนะครับท่อนจบก็จะเล่นจากเล่นที่สายที่1นะครับช่องที่14
อีก2ครั้งแล้วก็มายกที่สายที่2ช่วงที่17ลูกจูบก็จะเล่นก็เล่นสายที่2นะครับช่วงที่14แล้วก็เกี่ยวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เกี่ยวขึ้นมาเล่นสาย3นะครับช่วงที่16 16 1414สไลด์ไป11แล้วก็คูลออฟคือมาเล่นสายที่4ช่วงที่12ไป14เพียงนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ